หลวงพี่ช่วยด้วยวันนี้พบกับบรรดาคนเผลอทั้งเผลออวดอ้างว่าเราเล่นเกมแล้วเราเก่งมากเนี่ยคือเก่งแบบใครก็เอาชนะเราไม่ได้แข่งด้วยเราท้อเนี่ยเราบาปไหมครับผมมันมาโอ้อวดซะมากกว่า ไม่มีใครชนะผมได้เลยอันนี้ถามด้วยโอ้อวดเผลอทำเรื่องร้ายแรงถ้าเราอยู่ในลิฟต์เนี่ยแล้วเราตดเนี่ยเราบาปไหมบาปไปเลยมันจมูกคนอื่นแล้วเกิดเนื้อเยื่อบุในจมูกเขาพังแล้วมันไปถึงปอดพิษของตดมันรุนแรงขนาดนั้นเผลอเข้าขาโดยไม่รู้ตัวด้วยบทบาทและหน้าที่ของใหม่อะค่ะมันจะต้องมีการแอลผู้ชายด้วยการทำงานลำบากไหมคะอาชีพศิลปินดาราก็มาจากสมัยก่อนที่เขาเรียกเป็นอาชีพที่ว่าการเต้นกินลำกินเต้นกินยังไงเต้นกินก็อาจจะหกหน่อยฮะครับลำกินสิลำกินโอ้โหอันนี้หนักเลยโอ้โหหมดเลยคุณอยู่คณะเดียวกันเลยตอนใหม่เบิกบานใจวันอาทิตย์ไปชมกันเลยครับสวัสดีครับหลวงพี่ช่วยด้วยกลับมาแล้วครับผมรายการที่จะตอบคำถามทุกคำถามในแบบธรรมะอารมณ์ดีนะครับแล้ววันนี้ครับหลวงพี่อยู่กับเราแล้วครับนมัสการหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองหลวงพี่ณพันธ์นะครับครับผมหลวงพี่ครับไหนๆก็เปิดรายการหลวงพี่มีคำคมเลยสักหน่อยไหม เอาแต่หัวม้วนเลยเอาให้คึกคืนสักหน่อย5-6 เซตเลยมกราคมมีนาคมพฤษภาคมดูหน้าตาดูผิดหวังคุมในธันวาไปคนแรกเลยพี่บอลครับคนแรกครับพี่ก้าวจิรายุครับเชิญครับสวัสดีครับผมก้าวนะครับจิรายุล่อมณีครับผมมีคำถามมาถามหลวงพี่นะครับผมชอบเล่นเกมเลยผมก็อยากรู้ว่าเวลาถ้าสมมุติว่าเราเล่นเกมแล้วเราเก่งมากๆเนี่ยคือเก่งแบบใครก็เอาชนะเราไม่ได้คือแข่งด้วยเราท้อสมมติคนที่เขาแข่งกับเราบ่อยๆเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่าเขาท้อแท้เขารู้สึกว่าแพ้เราบ่อยมากอะไรเงี้ยก็ทำให้เขาเครียดทำให้เขารู้สึกแย่เนี่ยเราบาปไหมครับผมมันมาโอ้อวดซะมากกว่าไม่มีใครชนะผมได้เลยอันนี้ถามด้วยโอ้อวดครับผมมันลอยหน้าลอยตาแล้วคือผมเนี่ยเก่งมากเลยใครก็เอาชนะเราไม่ได้คือแข่งด้วยเราท้อเจริญพรอาตมาเคยบอกหลายครั้งแล้วโยมคนเราต้องแบ่งชัยชนะกันบ้างถ้ามีแต่เราชนะใครจะอยากแข่งกับเราเพราะอย่างที่บอกใช่ไหมชนะย่อมก่อเวรแพ้นี่อะไรนะลืมแพ้นอนเป็นทุกข์ครับนี่มันจะคุณพยอมออกก่อนคือถ้าถามผมอาจจะขออนุญาตฉีกเล็กน้อยแล้วกันนะครับคือถ้าสำหรับผมเนี่ยไม่ว่าเกมที่คุณก้าวกำลังเล่นหรือเกมชีวิตที่ทุกคนกำลังเล่นเนี่ยเราจะชนะตลอดไม่ได้มันจะมีประโยชน์อะไรถ้าเกิดในชีวิตจริงหรือในเกมเราพยายามจะชนะเถียงชนะเพื่อนเถียงชนะสามีเถียงชนะเจ้านายสุดท้ายต้องแตกแยกกับเขาหมดเลยดังนั้นบางครั้งเราแพ้บ้างก็ได้ที่ดีไปกว่านั้นคือทำยังไงเราจะเป็นแกรมิตรให้เพื่อนเก่งขึ้นมีเคล็ดอะไรที่จะแชร์จะสนุกอะไรถ้าเรารู้ว่าเพื่อนอ่อนเหลือเกินเราจะภูมิใจกับความชนะเหรอแชร์เขาสิให้เขาแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วก็การที่คนจะเป็นเขาเรียกอะไรครับอาจารย์ยอดยุทธจักรได้มันต้องมีคู่ต่อสู้ที่คู่ควรช่วยให้คนอื่นเก่งชีวิตมันจะได้วินวินไม่ใช่วินลูสอะไรคือวินลูสเนี่ยวินลูสก็คือมันต้องมีคนชนะและคนแพ้ครับแต่วินวินคือเราชนะไปด้วยกันแล้วถ้าไม่มีวินเนี่ยแท็กซี่แทนได้ไหมครับอ๋ออาจารย์นิมนต์ตอบเลยครับคำถามต่อไปครับพี่ป๋องกพลครับเชิญครับนมัสการนะครับหลวงพี่ครับนะฮะวันนี้ผมป๋องกพลทองพลับนะฮะมีคำถามที่อยากจะมารบกวนถามหลวงพี่สักนิดหนึ่งนั่นเองเนี่ยนะครับสมมุติถ้าเกิดว่ามีคนเขาหิวมากๆเขาหิวแบบไส้จะขาดอยู่แล้วอ่ะตังก็จะไม่มีซื้อนั่นเองเนี่ยแล้วก็ไปเจอของกินที่วางอยู่ตามข้างทางอะไรแบบเนี้ยนะอาจจะเป็นที่แบบคนเขาเอามาถวายไหว้สัมภเวสีอะไรแบบเนี้ยแล้วคนเหล่านี้เขาไปเก็บของเหล่านี้มากินเนี่ยนะฮะเขาจะเป็นอะไรไหมฮะเขาจะบาปไหมฮะรบกวนหลวงพี่ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยนะครับครับหลวงพี่ครับแบบไม่มีตังค์ซื้อข้าวครับหิวมากไม่รู้จะทำยังไงต้องไปกินของเส้นไหว้อย่างเงี้ยครับหลวงพี่อันนี้ถ้าเรากินไปเราจะโดนอะไรเข้าตัวไหมครับหลวงพี่ครับเพิ่งดูจังเลยแบบเหมือนตั้งใจทำการบ้านไปเลยนะที่ว่าเขาไหว้เจ้าแล้วเขาก็วงกลมคนยืนมุงอยู่วงกลมผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยกไหว้อยู่ตาจ้องแล้วแป๊บเดียวลุยไก่เลยหลังจากนั้นก็พังกันเลยไอคนนี้ยังไหว้อยู่เลยหลับตาประมาณว่าให้ไหว้เสร็จก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยโอ้โหคือคนที่มีจะกินนี่มันก็โอ้โหเต็มที่จริงๆนะไม่รู้ว่าเป็นนิสัยเขาหรือว่าด้วยความหิวไส้จะขาดอะไรเหมือนที่
คุณป๋องบอกนะก็กินได้ฮะบางทีมันก็จะเป็นบุญเป็นอะไรด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็เหมือนได้ทำบุญต่อไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับอาจารย์ อีสานบ้านเรามีนะอาจารย์สมปองที่ว่าพอเส้นไหว้เราก็ต้องรอจังหวะเหมือนกันก็จะมีอาหารไปวางให้ตามที่จุดต่างๆให้คนตายแต่สุดท้ายก็คนเป็นแหละไปกินพอจะถึงเวลาหนึ่งค่อยๆเอามากินยกเว้นคนที่เขาแบบว่าพอมีแล้วเขาก็ไม่เอาคืนมาก็ทิ้งเลยก็มีหมาแมวก็กินไปแต่เกิดว่าบางคนบางทีเขาของชุดใหญ่เหมือนกันนะเหมือนของเส้นไหว้คนจีนนะแต่ถึงเวลาหนึ่งเขาก็เอาคืนมากินได้เหมือนเดิมอันนี้ของอีสานในความเชื่ออีสานนะมีคุณค่าประดับ นพันธ์ครับถ้าเกิดว่าผีเขาไม่ถึงกับเคี้ยวเขาเคี้ยวไม่ได้เกิดเขาแค่เลียๆไงครับคนไปกินของเส้นไหว้จะติดโควิดไหมครับนี่แหละครับจริงๆเป็นประเด็นนี้กำลังจะพูดเลยครับอาจารย์ว่าถ้าเป็นช่วงนี้ต้องระวังโควิดนิดนึงแต่ก็อย่าถึงกับฉีดแอลกอฮอล์บนไก่แล้วกันก็จะลำบากทีนี้จริงๆผมอาจจะขออนุญาตเล่าต่อในประเด็นว่ามันไม่ได้เป็นข้อผิดหรอกแล้วก็จะบอกว่าจริงๆในฝั่งพระเองตั้งแต่สมัยพุทธกาลเนี่ยเหตุที่เกิดการบัญญัติสิกขาบทให้โยมต้องประเคนอาหารพระหรือพระต้องรับอาหารประเคนก็เป็นเพราะเหตุคล้ายๆอย่างนี้เลยครับคือพระท่านก็ไปบังสกุลหมายความว่าท่านก็จะไปถือเอาว่าอันนี้ท่านจะพูดว่าอาสามิกังไมหังปาปุนาติ3 ครั้งของนี้ไม่มีเจ้าของถึงแก่เราท่านก็จะถือเอาทั้งผ้าทั้งอะไรอาหารท่านก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันเวลาเห็นอาหารวางตามต้นไม้ไหว้ผีไหว้เจ้าที่ไหว้เทวดาอะไรเงี้ยท่านก็ไปบังสกุลแล้วก็ฉันปรากฏว่าพอพระบางรูปทราบชาวบ้านบางท่านทราบเห็นก็ติเตียนครับติเตียนว่าสงสัยท่านเนี่ยจะฉันอะไรอย่างนี้ทำไมสมณะสักยบุตรทำอย่างนี้เรื่องก็เลยไปถึงพุทธเจ้าพระเจ้าก็เลยบัญญัติห้ามว่าห้ามพระไปถือเอาของอย่างนี้ให้รับสิ่งของที่โยมถวายแล้วก็คือต้องประเคนก่อนครับอันนี้เป็นที่มาเล่าเสริมเฉยๆและในแง่คำตอบชัดเจนอยู่แล้วคำถามต่อไปครับจากพี่บอลบุฟเฟ่ครับเชิญครับนะคำถามนะครับก็คือถ้าเกิดผมเนี่ยชวนเพื่อนเฮ้ยทำบุญซองพระป่าไหมทำบุญไหมให้ซองไปแล้วเพื่อนโอ้อีกแล้วให้มา10 บาทบ้าง20 บาทแบบไม่เต็มใจอย่างเงี้ยคือบุญเขาจะได้ประมาณ10 บาท20 บาทหรือเขาจะได้แบบซองเต็มเท่าผมหรือเขาไม่ได้เลยนะฮะปัญหาสุดคลาสสิกเกี่ยวกับการทำบุญใส่ซองผ้าป่าที่อาจจะทำให้หลายคนเกิดความไม่สบายใจแบบนี้หลวงพี่จะแนะนำอย่างไรช่วงหน้ามาฟังกันครับถ้าเราอยู่ในลิฟต์เนี่ยแล้วเราตดเนี่ยเราบาปไหมอาตมามีประสบการณ์ตรงผู้หญิงก็นั่งอยู่ด้วยกันนะเมาส์มอยปึ้งกลิ่นขึ้นมาเธอตดหรือเปล่าไม่ใช่นะเธอจะไหมโมเมนต์เท่าเด้อเธอหรือเปล่าบ่ใจเนอบ่ใจเนอเธอจะไหมไม่ใจเราดีนี่พบเพื่อนหลายภาคเหลือเกินเอ้าเธอไม่ได้ตดแล้วใครตดฉันตดเองแหละเอาแล้วถามคนอื่นทำไมเผื่อมีคนรับแทนคำถามต่อไปครับจากพี่บอลบุฟเฟ่ครับเชิญครับนะคำถามนะครับก็คือถ้าเกิดผมเนี่ยชวนเพื่อนเฮ้ยทำบุญซองพระป่าไหมทำบุญไหมให้ซองไปแล้วเพื่อนโอ้อีกแล้วให้มา10 บาทบ้าง20 บาทแบบไม่เต็มใจอย่างเงี้ยคือบุญเขาจะได้ประมาณ10 บาท20 บาทหรือเขาจะได้แบบซองเต็มเท่าผมหรือเขาไม่ได้เลยนะฮะทำมากทำน้อยก็ได้บุญเท่ากันโฆษกงานวัดเขาก็จะพูดบ่อยๆผมก็จำมาตั้งแต่เป็นเด็กจนเป็นเนนเลยครับใส่20มาตลอดเลยจนเป็นพระมหาสมปองมีชื่อเสียงยังใส่20เหมือนเดิมมาว่าจริงๆเรื่องนี้เราสะดวกมากสะดวกน้อยก็ทำไปเถอะฮะไม่ต้องแบบมีปัญหาหรืออะไรหรือว่าไม่เต็มใจเพราะว่าบุญเนี่ยมันต้องก่อนให้ขณะให้หลังให้ต้องเต็มใจใช่ไหมครับอาจารย์สมพงศ์ครับขยายความหน่อยครับใช่ครับเพราะว่าบางคนนี่ที่บอกว่าอีกแล้วเนี่ยอาจจะเป็นคำพูดติดปากของในกลุ่มเพื่อนก็ได้นะบุญมาอีกแล้วปีใหม่อีกแล้วสงกรานต์ตรุษจีนสมัยก่อนนะโรงงานนั้นโดนแน่นอนและใส่10 บาท20 บาทก็ไม่มีปัญหาจริงๆได้หมดไม่มีปัญหาได้บุญอยู่แล้วแค่อาจจะเป็นอารมณ์แต่ยกเว้นว่าคนที่เราไปบังคับเขาเป็นกรรมการเป็นรองประธานเป็นประธานเนี่ยไอ้พวกนี้เป็นทำบุญตามศรัทธานะแต่ว่าเป็นเกณฑ์บังคับของสังคมกรรมการต้อง100ถ้าเกิดรองประธาน500ใช่ไหมเป็นประธานล่ะ 1,000 ถ้าเกิดประธานอุปถัมภ์10,000เลยนะโอ้โหใช่แต่มีไปที่ริมซองว่าทำบุญตามกระศรัทธาแต่รับปากเป็นประธานเมื่อไหร่1,000หรือ10,000ถ้าเกิดเป็นประธานอุปถัมภ์อันนี้ก็คือยังไงก็เป็นบุญเชิญชวนคนอื่นทำก็จะเป็นบุญยิ่งขึ้นด้วยอาจารย์นภันธ์ครับเรื่องซองพระป่านี่เป็นประเด็นคลาสสิกเหมือนกันนะจริงๆผมอาจจะอยากชวนดูจิตใจของผู้ถามก่อนนะครับอาจารย์คำว่าดูจิตใจตัวเองหมายความว่าเราเองเนี่ยต้องเข้าใจว่าในพุทธศาสนาเวลาที่เราพูดกันเราพูดว่าถ้าเราทำบุญสละทานมันจะเป็นเหตุให้เกิดโภคสมบัติก็คือพูดง่ายๆจะรวยจะมีทรัพย์สินเงินทอง
แต่ถ้าทำคนเดียวไม่ชวนคนอื่น อันนี้จะขาดบริวารสมบัติดังนั้นคนไทยเราก็มักจะทำด้วยตัวเองด้วยชวนคนอื่นด้วย เพื่อที่จะได้มีพวกพ้องมีบริวารมีญาติมิตรที่ดีๆตอนนี้จากความรู้สึกของคนถามเหมือนกับไม่ค่อยพอใจเล็กน้อยดังนั้นอันนี้จะเกิดบริวารวิบัติได้เพราะว่าไม่พอใจเพื่อนว่าใส่น้อยไปหรือเปล่าฉันต้องชวนมาทำความเข้าใจตรงนี้ว่าจริงๆแล้วการให้ทานจริงๆมันเป็นความสละในตัวเองเนี่ยสละความตระหนี่ออกเพราะจะเอาเงินของตัวเองไปสร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวมให้กับพระศาสนาดังนั้นดีในส่วนตัวเองแล้วส่วนการที่ไปชวนคนอื่นมาร่วมเนี่ยก็คือข้อดีว่าบางทีเขาอยากทำสิ่งดีแต่ไม่มีคนบอกไอ้ตัวที่ชวนเพื่อนเนี่ยเพื่อเปิดโอกาสให้เขาได้ร่วมบุญเพื่อให้ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับวัดหรืออะไรที่เรากำลังทำมันมีมากขึ้นแต่ไม่ควรไปคาดหวังว่าเขาต้องใส่เท่านั้นเท่านี้บางคนแบบกดดันด้วยซ้ำจะใส่อะไรก็ให้พอค่าพิมพ์ซองหน่อยนะอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าแทนที่จะเรื่องบุญเป็นเรื่องดีๆอิ่มใจก็กลายเป็นเรื่องของกดดันกันซะอีกดังนั้นอันนี้สำคัญมากสุดท้ายเลยในแง่บุญครับอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่าใจเนี่ยต้องบริสุทธิ์ผู้ให้1ก่อนให้2ขณะให้3ให้ไปแล้วต้องบริสุทธิ์ต้องเอิบอิ่มไม่ใช่ให้ไปแล้วเสียดายอันนี้ก็ได้บุญไปมากกับอีกส่วนหนึ่งคือฝั่งที่เราไปสร้างบุญให้เกิดขึ้นฝั่งพระฝั่งอะไรเงี้ยต้องเป็นเนื้อนาบุญถึงจะมีผลมากใช่ครับต้องเต็มใจไม่ใช่ก่อนให้ก็สงสัยงานจริงหรือเปล่าขณะให้ก็สับสนให้ไปแล้วก็เสียดายนี่บุญหายไปครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวครับคำถามต่อไปครับคุณพ่อลูกอ่อนมาอีกแล้วครับพี่แท็กพลันยูครับเชิญครับนมัสการครับหลวงพี่หมาสมปองฮะผมอยากจะถามหน่อยนะครับว่าสมมตินะถ้าเราอยู่ในลิฟต์เนี่ยแล้วมีคนเยอะๆเนี่ยแล้วเราตดเนี่ยแต่เราไม่พูดเนี่ยเราบาปไหมผมอยากรู้เฉยๆตอบผมหน่อยนะหลวงพี่นะว่าแล้วครับหลวงพี่ครับเราอยู่ในลิฟต์ครับแล้วตดออกมาแต่เราไม่พูดเราเงียบอย่างนี้เราบาปไหมครับหลวงพี่ครับแม่แล้วระบุด้วยจะโยนให้รูปอื่นก่อนก็ไม่ได้ระบุไม่สมปองด้วยมันมีโฆษณาชิ้นหนึ่งนะที่ผู้ชายเข้าไปแล้วผู้หญิงก็เข้ามาแล้วผู้ชายก็พยายามจะเอาแมสเนี่ยใส่ให้ผู้หญิงหญิงก็อะไรมายุ่งอะไรกับฉันเนี่ยยุ่งอะไรทำไมจะเอามาใส่อีกฉีกเลยฉีกแมสกระทืบแป๊บเดียวเท่านั้นอ่ะเหม็นจะเอามาใส่ก็ขาดแล้วแถมกระทืบไปต่างหากเขาก็แล้วแต่นะแล้วจะมีอีกนะเป็นชุด2ชุด3เนี่ยเขาอุตส่าห์เจตนาดีอาตมามีประสบการณ์ตรงไปรับน้องปริญญาโทมาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่เมืองการจำได้เลยก็นั่งรถไปแคปด้วยนะครับแปลว่าใกล้ชิดกันมากแล้วมันก็ไม่ไหวไงไม่มีเสียงกลิ่นทั่วรถเลยต่างคนต่างนิ่งคือบรรยากาศเงี้ยคนจะแบบว่านิ่งใครนิ่งมันเขาก็ไม่รู้เป็นเราถามว่าบาปไหมมันก็ไม่ถึงขั้นบาปหรอกแล้วก็ไม่มีใครถามนะมันก็เป็นสิทธิ์ของเราเหมือนพวกนี้ผู้หญิงก็นั่งอยู่ด้วยกันนะเมามอยปึ้งกลิ่นขึ้นมาเธอตดหรือเปล่าไม่ใช่จะนะเธอใช่ไหมโมเมนต์เฮาเธอหรือเปล่าบ่ใจเนอเธอจะไหมไม่ใจเราดีนี่พบเพื่อนหลายภาคเหลือเกินเอาเธอไม่ได้ตดแล้วใครตดฉันตดเองแหละเอาแล้วถามคนอื่นทำไมเผื่อมีคนรับแทนจะว่างไปครับผมนี่เป็นเรื่องขำนะไม่ถึงกับบาปหรอกใช่ไหมครับอาจารย์ดร.สมพงษ์ครับใช่ฮะอย่าเห็นด้วยกับผมก็อันนี้เห็นด้วยบาปไปเลยมันจมูกคนอื่นแล้วเกิดเนื้อเยื่อบุในจมูกเขาพังขึ้นมาพิษของแล้วมันไปถึงปอดแล้วกินปอดรุนแรงขนาดนั้นมันก็ไม่หรอกเพราะยิ่งบางคนเขาจะมีโรคอย่างหนึ่งที่ถ้าเกิดว่ามันยิ่งคนอายุเยอะทราบเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ถ้าเกิดมันปวดแล้วไม่ได้ปล่อยออกมาเนี่ยมันจะตีกลับหลายๆอย่างเกิดโรคหลายๆอย่างมันหูรูดไม่ดีเขาเรียกใช่มันต้องปล่อยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นถึงโรคภัยไข้เจ็บนะถ้าเกิดเราเผลอตดไม่ตั้งใจหรือเราไม่ไหวจริงๆหรือเป็นโรคเงี้ยอย่าคิดอะไรมากฮะแต่ถ้าเกิดอั้นได้ถ้าเกิดที่ยังแข็งแรงยังหนุ่มยังแน่นก็ควรจะอั้นนะคุณแท็กนะตดเราลอยไปตามลมครับใครสูดดมกันแล้วแต่เขายังไงครับเรื่องนี้ครับก็น่าจะแยกเป็น2ส่วนนะครับส่วนผายลมเนี่ยก็แยกได้เหรอครับตดแยกได้มันเป็นก๊าซครับอาจารย์แยกน้ำแยกเนื้อคือในแง่ของผายลมเนี่ยก็เป็นกลไกตามธรรมชาติคุณแท็กคงไม่ได้มีเจตนาทำร้ายใครแต่ว่าในส่วนของการกระทำหลังจากนั้นนี่แหละถ้าเกิดคุณแท็กหันไปสบตาบางคนแล้วทำหน้าแบบว่าทำไมคุณตดอันนี้จะบาปเพราะใส่ลายป้ายสีแล้วครับผมฉันก็ต้องดูว่าทำยังไงไม่บาปหรอกคนครับสรุปไม่บาปนะครับหลวงพี่ครับจัดต่อไปเลยผมก็ใครอยู่ลิฟต์ก็ตดกันได้ฮะสบายใจได้คิดถึงคนมารยาทด้วยอันใดอันครับผมครับคำถามต่อไปครับโอ้ขวัญใจผมมาบ่อยมากเลยคนนี้อยากให้เขามาบ่อยชอบมากชอบเป็นพิเศษก็คือพี่ใหม่สุโขทวาครับเจนครับอย่างภาพพจน์ของใหม่อะค่ะไม่ว่าจะเป็นนางร้ายหรือว่าเซ็กซี่ก็ตามแล้วก็ด้วยบทบาทและหน้าที่ของใหม่อะค่ะเวลาไปออกรายการต่างๆมันจะต้องมีการแอลผู้ชายแต่ว่าใหม่ก็มีสามีแล้วทีเนี้ย
เราก็ทำตามหน้าที่เพื่อแบบเป็นคาแรคเตอร์ของเราเวลาเราไปแอลผู้ชายไปแตะเนื้อต้องตัวหรือพูดจาลวนลามเขาด้วยการทำงาน โดยที่เราไม่ได้มีเจตนาอะไรเลย เราผิดไหมคะบาปไหมคะที่เราเป็นแบบนี้แต่เรามีสามีอยู่แล้ว แต่เราก็ต้องหางานหาเงินนะคะหลวงพี่พูดอย่างเดียวอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราเชิญพี่ใหม่มาทำกับผมให้หลวงพี่ ให้หลวงพี่อาจจะทราบมากขึ้นอะไรเงี้ย จะเริ่มบาปตอนนี้ ครับหลวงพี่มีสามีแล้วครับแต่ว่าต้องไปแทะโลมผู้ชายพูดจาลวนลามอะไรเงี้ยครับหลวงพี่บาปไหมครับขอตอบเป็น2ประเด็นนะฮะอยากมี2ประเด็นเหมือนเขาบ้างครับผมรู้สึกเขามีตอบ2ประเด็นดีจังเลยครับผมเราไม่ได้คิดไว้ด้วยว่า2ประเด็นมีอะไรบ้างจริงๆก็2ประเด็นได้นะถ้าเป็นการแสดงเราแสดงตามบทบาทเป็นงานของเราที่ต้องทำผู้กำกับสั่งอะไรต่างๆเราก็แสดงไปตามบทบาทนั้นไม่ได้มีจิตที่จะคิดไม่ดีอะไรนั้นมันก็ไม่ได้ผิดไม่ได้บาปอยู่แล้ว2แต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหในจังหวะที่แสดงแล้วเราไปคิดมีจิตปฏิพัทธ์รักใคร่เขาอะไรพออกพอใจมันก็อาจจะมีความผิดหน่อยสำคัญที่สุดไม่ใช่ผู้กำกับหรือคนดูหรือใครสามีคุณนั่นแหละโอเคหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นการแสดงไม่ได้คิดอะไรก็ไม่ได้บาปฮะคุณใหม่เจริญพรครับพระอาจารย์ครับเห็นใจคุณใหม่ตั้งแต่ว่าเลี้ยงผักเลี้ยงทองนะคนเราต้องทำเห็นใจคุณใหม่เลี้ยงทองเจอคำนี้ก็เลยทำเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องก็ถือว่าอาชีพศิลปินดาราก็มาจากสมัยก่อนที่เขาเรียกเป็นอาชีพที่ว่าการเต้นกินลำกินมันจะลำบากไหมตอนเต้นกินยังไงเต้นกินก็อาจจะหกหน่อยฮะลำกินสิลำกินโอ้โหอันนี้หนักเลยโอ้โหเลยเนี่ยขึ้นตั้งวงหกแล้วครับคุณอยู่คณะเดียวกันเหรอครับนั่นแหละก็คือเห็นใจคนแสดงยิ่งถ้าเกิดเอาค่านิยมของคนในสังคมนะจะมองถ้าเกิดผู้หญิงแอลผู้ชายหรือว่าอ่อยผู้ชายเนี่ยจะกลายเป็นว่าน่าเกลียดถ้าเกิดตอนนี้ธรรมะไม่บาปแน่นอนแต่ในแง่สังคมเนี่ยบางทีก็อาจจะมีคนไม่เข้าใจคุณใหม่ก็อย่าใส่ใจตรงนั้นอย่าไปเชื่อว่าใส่ใจตรงนั้นก็คือเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่เราแสดงเราทำอย่างไม่ใช่ทำส่วนตัวเนี่ยรับกล้องก็เพียบมากมายแต่ถ้าเกิดค่านิยมของคนในสังคมอาจจะมีกระทบบ้างสำหรับบางสิ่งบางอย่างที่แสดงสมบทสมบัติมากเกินไปครับผมครับการที่ไปแสดงแล้วไปแบบยอดรักผู้ชายอย่างเงี้ยครับเป็นอะไรไหมครับอาจารย์คือในแง่ทักกันสิยอดรักกันทักกันสิการที่ไปยอดรักผู้ชายอะไรยอดรักฮะแอลยอดรักผมพูดเนี่ยเทปที่แล้วว่าเทปนี้ผมจะไม่รับเดี๋ยวผมจะไม่รับมุกหลวงพี่เทปหน้าผมไม่รับมุกหลวงพี่ไม่ผมจำคำพูดผมแล้วแต่คุณนะยาวหลวงพี่ยาววิธีการที่ผู้หญิงเขาไปแสดงแล้วยอดรักผู้ชายอะไรครับหลวงพี่ยอดรักผู้ชายแอลครับผมได้ไหมอาจารย์ครับคือในแง่ศีลเนี่ยก็คงไม่ผิดนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำให้ศีลขาดศีลข้อ3นะครับเพราะว่าเป็นการแสดงอย่างที่ว่าแต่ด้านหนึ่งเนี่ยก็มีข้อพิจารณาในเชิงค่านิยมนะครับเพราะตอนนี้ต้องบอกว่าเรื่องของ sexual harassment หรือการลวนลามทางเพศเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะแค่กายการแสดงพฤติกรรมบางอย่างการพูดจาบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นการสร้างความอึดอัดให้กับเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันได้ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นข้อที่เราน่าจะใส่ใจมากขึ้นเพราะว่าพออยู่ในพื้นที่สาธารณะเนี่ยมันคือการส่งสัญญาณกับสังคมว่าเอ๊ะมันเป็นผู้หญิงต้องแอลผู้ชายด้วยเหรอความบันเทิงหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องแอลเรื่องอะไรอย่างนี้อย่างเดียวก็อันนี้เป็นประเด็นที่อยากจะฝากแล้วก็จริงๆช่วยกันคือเข้าใจในเรื่องของการที่ต้องทำมาจะใช้คำว่าทำมาหาฉันทำมาหากินแต่ว่าด้านหนึ่งก็จะชวนว่าเรายกระดับวงการที่เรากำลังเลี้ยงชีพอยู่ให้มันไปอีกระดับดีไหมครับผมหลวงพี่ครับแต่ว่าบางทีเราคนบ้านเราครับดูละครแล้วชอบอินจัดเลยด่านางร้ายด่าใส่อารมณ์หยาบคายเงี้ยบาปไหมครับหลวงพี่เรื่องนี้เนี่ยอยู่คู่กับแฟนละครมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยล่ะครับแถมบางครั้งยังรุนแรงมากกว่าการด่านางร้ายอีกด้วยแล้วแบบนี้จะบาปหรือไม่ช่วงหน้าได้คำตอบแน่นอนใครกำลังถูกล้อมใจให้ปรึกษาพระอ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระหลวงพี่ครับแต่ว่าบางทีเราคนบ้านเราครับดูละครแล้วชอบอินจัดเลยด่านางร้ายด่าใส่อารมณ์หยาบคายเงี้ยบาปไหมครับหลวงพี่ถ้าเราไม่ได้อินจริงจังอินแอคชั่นตามเขานิดนึงแล้วกันดูให้มันสนุกไปอะไรเงี้ยก็ไม่น่าจะเป็นอะไรจนเราไม่ได้มีผลต่อครอบครัวเราหรือในชีวิตจริงเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นอะไรใช่ไหมครับอาจารย์ธนพงศ์ถ้าเกิดว่าตรงนั้นอ่ะนักบทบาทตรงนั้นไม่มีปัญหาถ้าเกิดถึงขั้นไปคอมเมนต์ไปคุกคามเขาคนมีนะสมัยก่อนที่ว่านางร้ายไปเดินตลาดไม่ได้อันนี้คือว่าเกินแล้วมันน่าจะเป็นบาปแล้วเป็นการคุกคามทำร้ายจิตใจเขาทางอ้อมอินกับละครครับ
ขออนุญาตเสริมที่พระอาจารย์ทั้งสองท่านพูดเมื่อสักครู่นะครับคือด้านหนึ่งเราบอกว่าเดี๋ยวนี้คนดูฉลาดขึ้น ไม่ใช่อินอย่างเดียวมีอินไซต์ด้วยอินไซต์หมายถึงว่ารู้ว่าไอเนี้ยมันคือบทบาทอันนี้มันคือละครแล้วมีการชมว่าเอ้ยตัวร้ายคนนี้แสดงดีมันเริ่มมีวิวัฒนาการแล้วก็เริ่มมีการแสดงเห็นว่าเอ๊ะฉากข่มขืนนางเอกอย่างนี้จำเป็นเหรอมันไม่โอเคนะอะไรอย่างนี้ครับมันก็เริ่มมีการส่งเสียงจากคนดู ซึ่งอันเนี้ยสำหรับมุมผมมันคืออินไซต์ที่กำลังเกิดขึ้นเห็นแล้วว่าชีวิตนี้คือละครแล้วก็ละครที่อยู่ในโทรทัศน์มันส่งผลต่อละครในชีวิตจริงของคนก็มาช่วยกันสร้างการเปลี่ยนแปลงครับครับผมแต่สมัยก่อนคนอินจริงนะหลวงพี่นะนางร้ายเดินเอาทุเรียนเฟี้ยงก็มีนะผมเห็นบางคนอ่ะนางร้ายบางคนโดนเอาเงาะปลาใส่หัวแตกก็มีหลวงพี่เป็นเล่นเงาะลูกเล็กๆเบาๆมันจะหัวแตกได้ยังไงเงาะกระป๋องครับผมหยอกล้อไปขอบคุณด้วยครับโอ้ยครับสุดท้ายอยากให้หลวงพี่เตือนสติครับคนที่ชอบตัดสินคนจากภายนอกนิดหนึ่งครับหลวงพี่วันนี้จะไม่เตือนเองอะพระอาจารย์ดร.สมพงษ์ครับเขาบอกธรรมชาติดวงตามันอยู่ต่ำกว่าสมองเพราะฉะนั้นอย่าตัดสินคนแค่การมองโดยไม่ได้ไต่ตองให้ดีงั้นทุกคนเนี่ยจะดีจะชั่วรูปลักษณ์ภายนอกมันเป็นบุญนำกรรมแต่งเขายิ่งเขาเกิดมาถ้าเกิดว่าไม่สมประกอบหรืออะไรก็ตามแต่คุณยิ่งควรเมตตาสงสารเขามากนะคนที่เกิดมาสมบูรณ์เนี่ยคุณก็ควรชื่นชมเขามากงั้นอย่าตัดสินคนแค่นั้นพฤติกรรมต่างหากที่คนบอกว่าดีหรือชั่วดีหรือไม่ดีวัยอายุฐานะในสังคมไม่ได้บ่งบอกว่าคุณเป็นคนดีหรือไม่ดีงั้นอย่าตัดสินว่าคนที่ฐานะต่ำต้อยกว่าว่าเป็นคนเลวฐานะที่สูงกว่าว่าเป็นคนดีให้เกียรติคนทุกคนมีเมตตาต่อคนทุกคนแล้วคุณจะมีความสุขในการอยู่ในสังคมเจริญพรสาธุครับนี่สำหรับวันนี้ครับต้องขอกราบขอบพระคุณครับหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองและหลวงพี่ณพันธ์นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับในรายการหลวงพี่ช่วยด้วยทุกวันเสาร์อาทิตย์ 11 โมงทางช่อง Workpoint 23 สวัสดีครับหลวงพี่ช่วยด้วยตอนใหม่กับการตอบคำถามสุดพลิ้วอยากจะรู้ว่าวิญญาณเราจะเป็นหน้าก่อนหรือหลังศัลยกรรมคะไม่รู้สิไม่เคยตายนั่นแหละถามอะไรก็ตอบได้ผมเนี่ยทำรายการผีที่เอาเรื่องคนที่เสียไปแล้วเนี่ยเอามาเล่าเนี่ยนะฮะจะเป็นอะไรไหมครับก็อยู่ในช่วงนอกพรรษาเพราะว่ามันงดเหล้าเข้าพรรษาคนละเล่าเลยพี่เรื่องอะไรก็ไม่หวั่นอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผีกลัวอะไรกันแน่นางหน้าก่อนเขาก็กลัวว่าพี่กิ้งกือจะไม่กลับมาพี่มากค่ะจนอาไถ่ต้องเอาเขาคนนี้มาสยบคนต่อไปครับหลวงพี่เป็นพิธีกรพูดจาหน้าฟังเผาปลาแซลมอนไปให้คุณย่าอย่างเงี้ยคุณย่าผมจะได้ปลาแซลมอนดิบหรือปลาแซลมอนสุกครับถามเอาอะไรเนี่ยถามจริง ผมไม่เสียเวลามาตอบคำถามแบบนี้นะครับอาจารย์สัปดาห์หน้าห้ามพลาดและสุดท้ายนี้ญาติโยมท่านใดมีคำถามคาใจอยากให้หลวงพี่ช่วยคลายข้อสงสัยก็ส่งคลิปกันเข้ามาในแฟนเพจหลวงพี่ช่วยด้วยกันได้เลยนะครับ